ฟ้าเคยรู้สึกไหมครับว่าในโลกที่ทุกคนพยายามจะส่งเสียงให้ดังที่สุดเพื่อให้คนอื่นหันมามองกลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่เลือกจะถอยออกมาอยู่ในมุมเงียบๆแล้วที่น่าแปลกคือพวกเขาไม่ได้รู้สึกเหงาเลยแต่กลับรู้สึกสบายใจและมีพลังอย่างบอกไม่ถูกรู้สึกบ่อยเลยค่ะพี่นนท์บางทีฟ้าก็แอบตั้งคำถามกับตัวเองนะว่าเราผิดปกติไหมในขณะที่เพื่อนๆไปปาร์ตี้หรือคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างสนุกสนานแต่ฟ้ากลับอยากนั่งจิบกาแฟเงียบๆมองท้องฟ้าหรือแค่อยู่ในห้องคนเดียวบางครั้งคำพูดของคนรอบข้างที่บอกว่าทำไมเงียบจังหรือหยิ่งหรือเปล่ามันทำให้เราเสียความมั่นใจเหมือนกันนะพี่เข้าใจเลยครับฟ้าและเชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังฟังเราอยู่ตอนนี้หลายคนก็คงเคยเจอความรู้สึกนี้แต่วันนี้พี่อยากจะบอกฟ้าและทุกคนว่าการที่เราอยู่เงียบๆแล้วสบายใจมันไม่ใช่จุดด้อยแต่มันคือพลังเงาหรือ Shadow Power ที่ส่งพลังมากในทางจิตวิทยาครับพลังเงาเหรอคะฟังดูเท่และลึกลับจังเลยค่ะพี่นนท์มันคืออะไรคะแล้วทำไมความเงียบถึงกลายเป็นพลังได้ในทางจิตวิทยาและบุคลิกภาพพลังเงาคือจุดแข็งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสงบนิ่งครับวันนี้พี่รวบรวมมาให้6อย่างที่จะทำให้ฟ้าเห็นว่าตัวตนที่ชอบความเงียบของฟ้านั้นมีค่าขนาดไหนพร้อมฟังมากค่ะพี่นนท์เผื่อฟ้าจะได้เลิกนอยเวลาใครมาบอกว่าฟ้าเงียบเกินไปสักทีพลังอย่างแรกเลยนะฟ้าคือความสามารถในการคัดกรองอารมณ์ครับทางจิตวิทยาพบว่าคนกลุ่มนี้มักจะมีระดับการรับรู้สิ่งเร้าที่ไวมากการที่เราเลือกอยู่เงียบๆคือการที่สมองเรากำลังทำหน้าที่ปกป้องตัวเองจากการประมวลผลที่หนักเกินไปฟ้าลองสังเกตไหมเวลาที่มีปัญหาเข้ามาคนอื่นอาจจะโวยวายหรือสติแตกแต่คนที่รักความเงียบจะใช้ความสงบนั้นเป็นฟิลเตอร์กรองอารมณ์ลบๆออกไปก่อนแล้วค่อยตอบโต้ด้วยเหตุผลจริงค่ะพี่นนท์เวลาเพื่อนทะเลาะกันฟ้ามักจะนิ่งมองดูสถานการณ์ก่อนพอเราไม่รีบพุ่นไฟออกมาเหมือนคนอื่นเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วต้นเหตุคืออะไรพลังข้อนี้ช่วยให้เราไม่เผลอทำร้ายใครด้วยคำพูดตอนโกรธด้วยใช่ไหมคะถูกต้องครับฟ้านั่นคือการมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงมากส่วนพลังอย่างที่2คือทักษะการสังเกตที่เฉียบคมครับมีงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนที่พูดน้อยมักจะมีกระบวนการคิดในสมองส่วนการรับภาพและวิเคราะห์ข้อมูลที่ทำงานหนักกว่าปกติในขณะที่คนอื่นกำลังยุ่งอยู่กับการคิดว่าจะพูดอะไรต่อดีคนที่รักความเงียบจะสังเกตแววตาหรือแม้แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่ใต้คำพูดของคนอื่นครับมีหนาละคะบางทีฟ้าแค่มองตาเพื่อนฟ้าก็รู้แล้วว่าเขาโกหกหรือเขากำลังเศร้าอยู่ทั้งที่เขาพยายามยิ้มพลังข้อนี้ทำให้เราดูเหมือนมีตาทิพย์เลยนะคะพี่นนท์ใช่ครับมันคือความฉลาดทางสังคมในอีกรูปแบบหนึ่งครับต่อมาพลังที่3คืออิสรภาพจากการพึ่งพาคำตัดสินของคนอื่นครับในโลกจิตวิทยาบอกว่าคนที่อยู่กับความเงียบได้นานๆคือคนที่มีความมั่นคงอินไทยสูงหรือ High Self Esteem เพราะคุณไม่ต้องวิ่งหาเสียงปรบมือหรือคำชมจากใครเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีค่าพลังนี้จะทำให้คุณทำในสิ่งที่ชอบจริงๆได้โดยไม่ต้องแคร์ว่าโลกจะมองยังไงข้อนี้โดนใจฟ้าแม่ค่ะเมื่อก่อนฟ้าต้องคอยทำตามคนอื่นเพื่อให้ถูกยอมรับแต่พอเริ่มรักความเงียบฟ้ากลับพบว่าเราก็อยู่ได้นี่นาเรามีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องยืมลมหายใจคนอื่นมาพิสูจน์คุณค่านั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่งที่แท้จริงครับฟ้าและมันเชื่อมโยงไปถึงพลังที่4คือความคิดสร้างสรรค์ที่ลุ่มลึกครับนักวิทยาศาสตร์และศิลปินระดับโลกหลายคนมีลักษณะเป็น introvert หรือคนที่รักสันโดษเพราะความเงียบคือโรงงานผลิตไอเดียชั้นดีเมื่อใจเราสงบเสียงของแรงบันดาลใจจะดังขึ้นพลังเงาข้อนี้จะทำให้ฟ้าสร้างสรรค์ผลงานที่แตกต่างและมีเสน่ห์ไม่เหมือนใครนะฟ้าฟังดูแล้วความเงียบไม่ใช่ช่องว่างที่ว่างเปล่าแต่มันคือพื้นที่ให้ไอเดียได้งอกเงยสินะคะเปรียบเทียบได้สวยงามมากครับฟ้าทีนี้มาถึงพลังที่5ซึ่งพี่ชอบมากคือความลึกลับที่น่าดึงดูดครับในเชิงจิตวิทยาด้านมืดการเผยทุกอย่างออกมาจะทำให้คนอื่นอ่านเกมเราได้ง่ายแต่คนที่เงียบและสงบจะมีความแพงในตัวเองคนรอบข้างจะรู้สึกเกรงใจและอยากค้นหาพลังเงาข้อนี้จะกลายเป็นเกราะคุ้มกันไม่ให้ใครมารังแกหรือเอาเปรียบเราได้ง่ายๆเพราะเขาเดาใจเราไม่ถูกครับเหมือนกับว่าความเงียบคืออำนาจอย่างหนึ่งใช่ไหมคะพี่นนท์ไม่ต้องตะโกนข่มใครแต่คนก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างใช่เลยครับและพลังอย่างสุดท้ายข้อที่6คือการสร้างสายสัมพันธ์ที่แท้จริงครับถึงแม้คนรักความเงียบจะมีเพื่อนน้อยแต่เพื่อนที่มีจะเป็นเพื่อนระดับจิตวิญญาณงานวิจัยบอกว่าคนกลุ่มนี้จะให้ความสำคัญกับ quality มากกว่า quantity เวลาฟ้าคุยกับใครฟ้าจะตั้งใจฟังจริงๆและนั่นทำให้คนที่ได้อยู่ใกล้ฟ้ารู้สึกว่าเขาได้รับความสำคัญอย่างที่หาจากคนอื่นไม่ได้ครับ
โหพี่นนท์คะฟังมาถึงตรงนี้ฟ้ารู้สึกภูมิใจในความชอบอยู่เงียบๆของตัวเองขึ้นมาทันทีเลยค่ะจากที่เคยคิดว่ามันเป็นปมด้อยแต่วันนี้ฟ้าเห็นแล้วว่ามันคือขุมทรัพย์ชัดๆเลยดีใจที่ฟ้าคิดแบบนั้นครับพี่อยากบอกทุกคนที่ฟังอยู่ว่าความเงียบของคุณไม่ใช่กำแพงที่กั้นโลกไว้แต่มันคือสะพานที่ทอดยาวไปสู่ความเข้าใจตัวเองที่ลึกซึ้งที่สุดครับอย่ารู้สึกผิดถ้าคุณจะเลือกปฏิเสธปาร์ตี้เพื่ออยู่กับหนังสือสักเล่มหรือเลือกจะฟังมากกว่าพูดเพราะในความนิ่งนั้นคุณกำลังชาร์จพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ครับขอบคุณพี่นนท์มากนะคะที่ช่วยปลดล็อกใจฟ้าและสำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่ถ้าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่รักความเงียบเหมือนฟ้าและรู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นกำลังใจให้คุณได้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะใช่ครับกดไลค์และแชร์เรื่องราวพลังเงาของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับพี่อยากรู้ว่าความเงียบมอบพลังอะไรให้คุณบ้างแล้วกลับมาพบกับเรื่องราวอินไซต์จิตวิทยาที่เข้าใจง่ายและให้พลังใจแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมนนท์และน้องฟ้าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนิ่งสงบแต่ทรงพลังนะคะทุกคนเจอกันใหม่ค่ะ